My deepest condolences to the people of Myanmar who lost their lives, lost their families, and lost their homes because of the tragic event of Mocha cyclone. I had urged the caretaker government to take a swift action, especially on humanitarian assistance to help those who were impacted by this tragedy. I also this as a pivot opportunity for Thailand to work with any other ASEAN leaders as well as international organizations and communities to start to establish a humanitarian economic nexus in order to help alleviate the dire situation that had happened in Myanmar for the past couple of years. In the last couple of weeks, I had made a couple of comments that Thailand is experienced, ready, willing, and able. We have a protocol with the Prime Minister's office and how we take care of all these situations along the border. Non-refoulement principles is one of them. That was already clear in the legal basis, but it was not implemented. So, as an incoming Prime Minister, we will make sure that we have this strong legal basis to make sure that the right principles of how to engage Myanmar in the most legitimate way. The second part of the question, my foreign policy is revolved around 3 R's. First is revive, second is rebalance, and third is to recalibrate. Revive is, it's not going to be a quiet diplomacy in the sense that, if you understand, no words, no weight in international affairs. The second, when it comes to rebalance, I think we have to think about this, that the middle power can also lead in what's going on in the world, and it has to be a rule-based diplomacy. And recalibrate is also the way we think about foreign affairs in the sense that how we can have a mutual benefits for the countries and the other organizations around the world. That would be my take on your question. เชิญทางนี้ก่อนเลยครับขอไม่ให้มันซ้ำกันนะครับต้องขออนุญาตให้โอกาสให้คนอื่นมีโอกาสได้ถามด้วยครับท่านฝั่งนี้มีไหมครับมีไหมครับขออนุญาตเชิญคุณอาครับระยะเวลาในการพูดคุยเนี่ยถ้าเราเอาเข้าไปอยู่ในสภานะครับมันก็มีโอกาสที่จะได้พูดคุยในสิ่งที่ไม่เคยพูดคุยหรือพูดคุยในสิ่งที่เข้าใจผิดหรือมีโอกาสที่จะได้ให้ประชาชนจำนวนมากได้เข้าใจว่าปัญหาของม.112 มีอะไรบ้างและสิ่งที่พรรคก้าวไกลเสนอมีอะไรบ้างเข้าใจว่าออก PPTV ก็อธิบายไปหลายรอบออกรีพอร์เตอร์ก็หลายรอบแต่ก็ยังเข้าใจว่ามีการเข้าใจผิดแม้แต่กระทั่งการพูดคุยกับผู้ที่สภาที่พอเราได้พูดคุยเขาแล้วก็บอกเข้าใจละจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้เห็นแล้วสวีเดนก็ทำแบบนี้เห็นแล้วญี่ปุ่นเป็นแบบนี้เห็นแล้วอังกฤษเป็นแบบนี้พอเห็นเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาเข้าใจว่าการที่เราต้องการเจตนารมณ์ของเราเนี่ยคือเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ของพระมหากษัตริย์กับประชาชนดีขึ้นแบบนี้พอเริ่มได้ความเข้าใจก็น่าจะคลายกังวลทั้งสองคำถามที่คุณอาร์ตได้มีอยู่ครับขออนุญาตต่อเชื่อนิดนึงนะครับว่าในเมื่อเราพูดถึงสวแล้วเนี่ยการรวบรวมเสียงสวอยากจะทราบว่าในเมื่อทุกพรรคร่วมได้มาเจอกันแล้วเนี่ยได้มีการอัปเดตพูดคุยกันไหมครับว่าได้กระจายงานไปโน้มน้าวสวพูดคุยกับสวเข้าใจกันรวมกันได้เพิ่มมากี่เสียงครับทั้งหมดก่อนนะครับก็การพูดคุยก็ต้องนำโดยพรรคก้าวไกลเพราะว่าเราเป็นพรรคอันดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ต้องขอบคุณท่านหัวหน้าพรรคแล้วก็แกนนำทุกท่านนะครับที่ก็มีการนำข้อมูลนะครับมาให้เราไปในการสื่อสารแล้วก็เจรจาเพราะฉะนั้นถ้าจะตอบให้ตรงคำถามนะครับก็คือพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำในการพูดคุยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีหลายท่านทั้งหัวหน้าทุกพรรคที่อยู่ในนี้ที่อาจจะเคยพูดคุยกันมาก่อนและพร้อมที่จะให้โอกาสในการทำเข้าใจก็ได้ส่งข้อมูลมาให้เราแล้วเราก็เป็นคนที่ดำเนินการในการพูดคุยครับขอบคุณพิธาครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอเคเชิญตรงนี้ครับคือตอนการที่2เกินไปนะครับแต่ว่ามีส่วนหนึ่งในการเจรจาอย่างที่บอกว่าตำแหน่งเรื่องของตำแหน่งต่างๆเนี่ยควรที่จะตามวาระตาม MOU ตามเรื่องนโยบายที่เราเตรียมแถลงนะครับถ้าเราเอาประชาชนนโยบายมาเป็นตัวตั้งในเรื่องของคนที่จะรับผิดชอบในแต่ละหน่วยงานก็แน่นอนหลักมันก็คือว่าต้องเอาคนที่เหมาะสมกับงานมาทำ
นะครับเพื่อที่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับขอเชิญทางฝั่งขวาสุดก่อนเมื่อกี้ยกนะครับแล้วเดี๋ยวไล่มานะครับเดี๋ยวพี่ข้างหลังในติดตัวนะครับเชิญทางขวาครับ And there's several roadblocks, as you understand it, but we have a strong team to manage it and hopefully to be able to minimize risk and minimize the destabilizing factors that affect the economy. We are addressing that day by day in the weeks to come. Thirdly, memorandum of understanding is about shared values, shared commonalities, shared agenda, and also shared accountability. If we sign an MOU and we kept it to ourselves, the practicality of it is probably, not something that I could answer you directly. But because we're here today, right in front of you, right in front of the media, right in front of the international community, so I think that shows some sense of accountability of this memorandum of understanding, which is the first time in Thai political history. Sorry, I meant what does it mean for the cannabis shops, or for the practicalities moving forward, cannabis discussions that you've had. What does it mean for all those shops that have opened across Thailand? I think it means a couple of things. It means to the society and the people at large that cannabis, the benefit of cannabis, this will always outweigh the disadvantage of having cannabis. Secondly, for the shop owners, if you had followed the rules, if you had followed the protocols, if you did everything correctly, there would not be any impact on you. However, if it's illegal imports, if you open the shops without any permit, then we have a strong legal mandate to be able to control and slowly adjusting Thai society, especially school children, my children and your children, to the exposure of cannabis. เชิญข้างหลังครับ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วัฒนธรรมซึ่งศาสนาพุทธก็เป็นศาสนาที่มีความสำคัญกับพี่น้องประชาชนคนไทย ถ้ามีอะไรที่เราสนับสนุนได้นะครับเราก็ยินดีที่จะสนับสนุนครับคุณหญิงจะตอบคำถามนะครับโดยที่วันนี้เป็นหลักฐานประจักษ์ที่ทุกสำนักข่าวพูดถึงเรื่องนี้อย่างมีวุฒิภาวะซึ่งปี 64 หรือปี 62 ไม่มี เพราะฉะนั้นนี่ผมก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่ในตัวของการแถลงข่าวในวันนี้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของการอำนวยความยุติธรรมของคนที่เห็นต่างทางการเมืองหรือว่าเรื่องของการนิรโทษกรรมนะครับก็มีความพยายามที่จะพูดคุยกันครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็เราตัดสินใจว่าจะให้เป็นวาระเฉพาะของแต่ละพรรคนะครับแล้วก็พรรคก้าวไกลก็ยังยืนยันที่จะทำตามนโยบายที่ได้เคยหาเสียงไว้นะครับเป็นวาระเฉพาะของพรรคก้าวไกลของทางมาตรา 112 ก็ได้ตอบคำถามไปแล้วนะครับในส่วนของพรรคก้าวไกลครับเชิญเนชั่นการรวมตัวกันนะครับในการพูดคุยกับทางสวผมก็คิดว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของระบบประชาธิปไตยที่ไม่ได้มีแค่การเลือกตั้งแต่การที่มีประชาธิปไตยได้มันมีอยู่ 3-4 เสาที่ 1ก็คือการเลือกตั้งอย่างสม่ำเสมอเสาที่ 2ก็คือเรื่องของสื่อมวลชนเสาที่ 3ก็คือการควบคุมวาระของทางสังคมผ่านการรวมตัวกันอย่างมีสันตินะครับก็คิดว่าพรุ่งนี้วุฒิสภาก็คงจะเข้าใจในสิทธิในการรวมตัวของพลเมืองนะครับแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่น่ากังวลใจนะครับเพราะว่าก็คือเป็นสิทธิตามระบบประชาธิปไตยตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็คงต้องเป็นการฟังเสียงทั้งในหลายๆรูปแบบออนไลน์ออฟไลน์แต่ว่าถ้าเป็นประชาชนคนไทยเราก็ต้องฟังอยู่ออนไลน์นะครับเมื่อกี้ทางไทย PBS ที่ยกมือผมเข้าใจแล้วนะครับก็คือ I didn't answer your last question I think the ability to the right to assembly is part of democracy and it's a peaceful assembly and I totally understand that people with majority especially the senators would understand that it's a right to control the agenda which is part of democracy election is one thing freedom of the press is second and the control of the agenda is third for example ครับเชิญเดี๋ยวก่อนนะครับผมจะได้แล้วครับทางนี้ก่อนแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้ว่าไปก่อนแล้วทางพี่ด้วยใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวจะไปทางซ้ายที่คนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาที่คุณเอกนะครับแล้วก็ให้คุณสิทธาปิดท้ายนะครับตอนนี้นะครับต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับคราวหน้า